ตรงนี้มีทางเบี่ยงหลบนะครับน่าจะเกิดจากการที่ว่าไม้ตรงนี้น่าจะมาขวางทางนะครับจึงมีการทำเบี่ยงคงเป็นนักท่องเที่ยวที่ว่าเข้ามาอาจจะไม่ใช่ อาจจะเป็นพวกรถที่มาทำทางพัฒนาก่อนหน้านี้อาจจะแบบเบี่ยงขึ้นมาหรือเปล่าไม่มั่นใจนะครับจะเป็นอย่างนี้ทุกปีนะครับจะมีไม้หักไม้ล้มขวางทางทุกๆปีช่วงหน้าฝนแล้วก็ทุกๆปีก็จะมีการพัฒนานะครับจะมีหน่วยมาพัฒนาเส้นทางคือจะมาเปิดทางให้กับนักท่องเที่ยวนะครับได้ท่องเที่ยวกัน
ปูนเลย ดูกว่าอย่าให้ตกอย่างเดียวผ่านไม้ท่อนเบลเลอร์เลยล้มนะครับโอ้โหท่อนบะคือมาตามธรรมชาตินะครับ ว่าแหละช่วงหน้าฝนดินมันก็นิ่มมานะต้นไม้ก็น้ำหนักเยอะน่าจะถึงแล้วแหละถ้าจำไม่ผิดนะอันนี้นะใช่หน้าน้ำตกถึงแล้วจริงๆด้วย